DIY วันนี้มีเมนูจากชีสและบิสกิตมาฝากกันค่ะเมนูนี้เหมาะสำหรับปาร์ตี้เล็กๆของเด็กๆมากเราจะใช้ทั้งสองอย่างมาทำเป็นไม้กวาดกันค่ะไปดูกันเลยเราจะเริ่มที่ตัดชีสเป็นเส้นเล็กๆนะคะโดยเหลือขอบไว้ด้านหนึ่งแบบนี้เสร็จแล้วก็นำชีสที่เราเตรียมไว้นะคะมาพันที่ปลายขนมปังขาไก่หนึ่งด้านหรือว่าใครจะใช้บิสกิตแบบแท่งก็ได้นะคะนำใบกุ้ยช่ายหรือต้นหอมมาผูกค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูไม้กวาดบิสกิตแม่มดใครจะนำไปตกแต่งในงานปาร์ตี้หรือวันฮาโลวีนก็ได้นะคะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ